ทุกคนวันนี้เราก็จะมาดูทองเลย ทองของไอบูมนะลายเส้นก็จะอยู่ตรงนี้ เราก็จะมารีวิวทีละอันนะ ใช่ เป็นคอลเลกชันอันใหม่ของ กล้อง พี่ เรา วานนะ กล้องเราไม่โฟกัสเท่าไหร่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตำหนิที่โหดนะทอง ไม่น่าจะเชื่อกล้องเราไม่โฟกัสก็ขออภัยเราจะมาบีบให้ดู